ช่วงนี้คนจีนจะกลับบ้านกันแล้วคงกลับไปตรุษจีนไปเยี่ยมพ่อแม่กันปกติที่วัดคนจีนเยอะมากเลยน่าสงสารมาแสวงหาธรรมะธรรมะจะว่าง่ายมันก็ง่ายนะยากก็ยากมันง่ายสำหรับคนเรื่องเคยสะสมมาก่อนเรียกมีปุพเพกตปุญญาตาถ้าเริ่มต้นใหม่เลยก็ยากเหมือนกันนะแค่จะรักษาศีลให้ดียังทำยากเลยเราวัดใจตัวเองดูนะว่าบุญบารมีของเรามากแค่ไหนอินทรีย์เราแก่กล้าแค่ไหนวัดง่ายๆยังทำบาปผิดศีลได้หน้าตาเฉยนะแสดงว่าอ่อนมากเลยเนี่ยวัดใจตัวเองนะถ้าศีลเราดีแสดงว่าก็เคยฝึกอบรมจิตใจมาแล้วบางคนทำสมาธินะแป๊บเดียวก็สงบแล้วบางคนทำตั้งหลายปียังไม่ยอมสงบเลยอันนี้ก็ไม่ได้สะสมเรื่องสมาธิมาบางคนไม่สามารถเห็นไตรลักษณ์ได้ภาวนาทำสมาธิได้นะจิตก็เฉยๆมีความสุขพอใจอยู่แค่นั้นนะติดอยู่ในความสุขความสงบของสมาธิอันนี้เขาไม่มีบุญบารมีในทางเจริญปัญญาไม่ได้สะสมมานี่ลองวัดใจของเราเองดูบางคนภาวนาไม่กี่วันนะอยากได้มรรคได้ผลนะเห็นคนอื่นเขาเร็วไม่กี่วันไม่กี่เดือนเขาทำสำเร็จแล้วอยากสำเร็จบ้างลองดูตัวเองก่อนนะขั้นแรกต้นทุนของเรามีแค่ไหนอย่างคนไม่มีต้นทุนนะในชีวิตนะไม่มีเงินทองไม่มีความเฉลียวฉลาดที่จะลงทุนอะไรว่ากว่าจะหากินได้แต่ละคราวไม่ใช่เรื่องง่ายๆบางคนฉลาดมีเงินมีทองต้นทุนไม่ต้องหามากก็ทำมาหากินง่ายสะดวกสบายกำไรดีอะไรเงี้ยแต่ทำไปไม่นานเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนการเมืองเปลี่ยนเลยเจ๊งเฉยเลยมีบุญนะแต่ไม่ยั่งยืนเลยในทางธรรมก็เหมือนกันนะบางคนภาวนาปุ๊บปั๊บดีแล้วจิตตั้งมั่นแล้วแต่ว่าไม่อยากทำต่อนะหลงโลกเพลินไปเนี่ยต้นทุนทำมาดีนะแต่ว่ากรรมตัดรอนกลายเป็นคนหลงโลกไปกรรมฐานก็เสื่อมเนี่ยเราวัดตัวเองได้นะว่าต้นทุนของเรามีสักขนาดไหนตัวที่ง่ายที่สุดเลยเราทำผิดศีลได้หน้าตาเฉยไหมถ้าตัวนี้วัดแล้วยังไม่ดีนะก็ตั้งใจรักษาศีลให้ดีลำบากก็ต้องอดทนเอาถือศีลที่แรกถือไม่เป็นนั้นก็เหนื่อยลำบากศีลที่ผิดบ่อยที่สุดนั่นคือวาจาสังเกตไหมในองค์มรรคสัมมาวาจาในเรื่องของศีลมาก่อนเลยข้อแรกเลยเรื่องสัมมาวาจาถัดจากนั้นถึงจะสัมมากัมมันตะศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3สัมมากัมมันตะนะมีความเมตตากรุณาไม่เบียดเบียนทำร้ายคนอื่นสัตว์อื่นไม่ลักไม่ขโมยไม่ชอบโกงไม่ประพฤติผิดในกามอะไรเงี้ยตามหลังสัมมาวาจามาอีกทีนะใน
ในองค์มรรคใช่ไหมท่านมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกสัมมาสังกัปปะมีความคิดถูกคิดไปด้วยกำลังของกุศลไม่ใช่คิดด้วยกำลังของโลภโกรธหลงแล้วก็มาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะตัวศีลที่บกพร่องง่ายที่สุดเลยนะคือสัมมาวาจาที่เรื่องพูดไม่ดีนะเป็นมิจฉาวาจางั้นถ้าเรายังโกหกหน้าตาเฉยนะอินทรีย์เรายังอ่อนค่อยๆสังเกตเอานะหรือชอบทำร้ายคนอื่นชอบทำร้ายสัตว์อื่นอันนี้เห็นได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยเด็กบางคนเห็นหมาเห็นแมวเห็นอะไรนั่งรู้สึกเมตตาสงสารไม่ทำร้ายอีกคนหนึ่งเจอหมาก็ตีหมาเจอแมวก็เตะแมวอะไรนะพื้นจิตมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กุศลให้ผลมาเป็นมนุษย์นะแต่ความไม่ดีที่สะสมมามันยังมีเยอะโอกาสที่จะทำผิดมันก็เยอะอีกเพราะนั้นนี่คือคำตอบนะว่าคำตอบส่วนหนึ่งอะว่าทำไมบางคนเขาภาวนาได้ผลเร็วบางคนได้ผลช้าต้นทุนเขาดีเขาก็มีโอกาสได้ผลเร็วหลวงพ่อใช้คำว่ามีโอกาสเพราะไม่ใช่ต้นทุนดีอย่างเดียวแล้วจะต้องดีเสมอไปต้นทุนทำมาดีนะกรรมเก่าทำมาดีตัวชี้ขาดจริงๆก็คือกรรมใหม่กรรมเก่าทำมาดีนะยังทำบุญมาดีรักษาศีลมาดีเกิดมามีรูปงามทำกรรมใหม่ไม่ดีเป็นชู้กับเขาอะไรเอารูปร่างของตัวเองไปยั่วกิเลสคนอื่นเขาอะไรทำกิเลสคนอื่นที่ยังไม่เกิดให้เกิดเนี่ยทำกรรมใหม่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ละหรือมีร่ำรวยนะเป็นคนรวยให้กู้ดอกเบี้ยแพงๆโหดนะยึดที่ยึดบ้านชาวบ้านเขาหน้าตาเฉยเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยเนี่ยต้นทุนเก่าดีแต่กรรมใหม่ไม่ดีตัวชี้ขาดของเรานะที่ต้องพัฒนาให้ดีเลยคือกรรมใหม่นี่แหละกรรมเก่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้วมันทำไปแล้วจบไปแล้วถ้ามีกรรมเก่าที่ดีก็รับผลดีไปกรรมเก่าไม่ดีก็รับผลไม่ดีไปนี่ถึงเราได้รับผลที่ไม่ดีเช่นเกิดมาชาตินี้นะหน้าตาก็ไม่สวยฐานะก็ไม่ดีความรู้ก็ไม่ดีอะไรเงี้ยทำกรรมใหม่ที่ดีตั้งใจรักษาศีลไม่สวยไม่เป็นไรแต่มีศีลมีธรรมตั้งใจภาวนาข้างในมันสวยนะแต่รูปร่างข้างนอกผลของกรรมเก่าไม่สวยแต่ข้างในจิตใจภายในมันงดงามผ่องใสสว่างไสวอย่างนี้ก็มีนะคือกรรมใหม่เขาดีงั้นบางคนรูปร่างดูไม่ได้เลยนะแต่ทำไมคนรักใคร่คนชอบที่จะอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์บางองค์รูปร่างท่านไม่งามกริยาท่าทางก็ไม่งามแต่ทำไมคนอยากอยู่ใกล้ๆเทวดาก็อยากอยู่ใกล้ๆอะไรเพราะจิตใจท่านงามที่จิตใจท่านงามได้เพราะกรรมใหม่ท่านดีตั้งอกตั้งใจทำทานรักษาศีลภาวนาทำทุกวันเพราะฉะนั้นระหว่างกรรมใหม่กับกรรมเก่านะกรรมใหม่สำคัญที่สุดมันอยู่ในปัจจุบันกรรมเก่ามันทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปเพียงแต่ว่าเราอย่าไปทำกรรมชั่วซ้ำขึ้นในปัจจุบันนี้เท่านั้นแหละแล้วพยายามรักษาศีลของเราไว้ให้ดีเจริญสมาธิฝึกของเราทุกวันบางคนไม่เคยฝึกมาก่อนสงบยากก็ช่างมันนะก็ฝึกทุกวัน
จะทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างนะหายใจเข้าพุทออกโทอะไรก็ได้ที่ถนัดนะทำไปหรือชอบสวดมนต์ก็สวดไปเรื่อยๆวันหนึ่งสวดหลายๆรอบพวกเรารู้ไหมวันหนึ่งหลวงพ่อสวดมนต์5 รอบสวดย่อยๆนับไม่ถูกอะอยู่เฉยๆใจมันก็พุทโธพุทโธแล้วหายใจไปพุทโธไปนี่มันทำมันเคยชินถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์สวดวันหนึ่ง5 ครั้ง 6 ครั้งเวลายาวๆก็สวดมนต์ก็เป็นการสะสมแต้มของเรานี่หัดทีแรกนะบางคนก็ฝึกยากหลวงพ่อฝึกง่ายชอบภาวนาตั้งแต่เด็กๆไปเรียนจากทางวัดอาโศกหลวงท่านพ่อหลีท่านสอนหายใจเข้าพุทออกโทอะไรทำไม่นานก็สงบแล้วนี่ดูบางคนทำไมทำสมาธิมันไม่สงบสักทีจิตมันไม่เคยฝึกต้นทุนเก่าไม่ดีต้นทุนเก่าไม่ดีทำไงสร้างของใหม่ให้ดีทำกรรมใหม่ให้ดีทุกวันต้องไหว้พระสวดมนต์ทุกวันต้องทำในรูปแบบนั่งสมาธิเดินจงกรมเลยต้องทำนะถ้าอยากพ้นทุกข์จริงๆต้องทำจะมาอ้างว่าจะเจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างเดียวนะไม่ได้กินหรอกพูดเต็มปากเลยนะว่าไม่ได้กินหรอกเพราะหลวงพ่อทำสมาธิอยู่ตั้งแต่เด็กนะ22 ปีนะเรื่องสมาธิก็คล่องแคล่วอยู่พอมันเจริญปัญญานะแล้วก็ดูถูกการทำสมาธิทอดทิ้งการทำสมาธิกำลังของสมาธิที่สะสมอยู่22 ปีนะเอามาใช้เจริญปัญญาได้2 ปีพอผ่าน2 ปีไปแล้วภาวนานะนั่งดูมันไหวขึ้นมานะเห็นกิเลสมันผุดขึ้นมาก็ดูที่ตัวกิเลสมันเคลื่อนออกไปข้างนอกโทสะเคลื่อนออกไปข้างนอกจิตมันสติก็จ่อตามโทสะไปนะจิตก็เคลื่อนตามโทสะไปออกข้างนอกไปโทสะดับปั๊บลงไปจิตก็สว่างว่างโล่งอยู่นะสบายไม่มีกิเลสมีแต่ความสุขความสงบอยู่นะผ่านไปเป็นปีเลยนะก็เฉลียวใจพระพุทธเจ้าสอนว่าจิตไม่เที่ยงทำไมจิตเราเที่ยงพระเจ้าสอนว่าจิตเป็นทุกข์ทำไมจิตเรามีแต่ความสุขพระเจ้าสอนว่าจิตเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ทำไมเราบังคับได้ถ้าจะสงบอยู่ยังไงมีความสุขยังไงนานยังไงก็อยู่ได้มันต้องมีอะไรผิดละนะดูยังไงก็ดูไม่ออกนะว่ามันผิดตรงไหนจนวันหนึ่งนะมีโอกาสพบหลวงตามหาบัวสมัยนั้นคนยังไม่ยุ่งกับท่านมากคนคือพระที่ผู้ใหญ่กว่าท่านยังมีอยู่หลายองค์หลวงตาก็ยังคนไม่ยุ่งเท่าไหร่มีโอกาสเข้าถึงตัวท่านเข้าไปถึงก็ถามท่านขอโอกาสครับท่านพยักหน้าพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตอยู่แต่ผมรู้สึกมันไม่พัฒนาเลยมันอยู่อย่างนี้ท่านบอกว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะตัวนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้เนี่ยท่านตอบอย่างนี้นะว่าท่านถนัดบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยท่านบอกไม่มีอะไรสู้บริกรรมพุทโธหรอกต้องเชื่อท่านนะท่านผ่านมาด้วยตัวเองไม่ได้พูดตามตำราพูดมาจากประสบการณ์จริงหลวงพ่อก็มาถอยออกมาจากท่านนะห่างท่านสัก3 เมตร 4 เมตรไม่เกิน3 เมตรกว่านั่งท่านให้บริกรรมเลยบริกรรมพุทโธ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 นะจิตไม่ชอบบริกรรมพุทโธเมื่อพิจารณา
ที่ท่านให้พุทโธเนี่ยแสดงว่าสมาธิเราไม่พอแล้วท่านเลยให้พุทโธให้จิตรวมมีสมาธิขึ้นมาหลวงพ่อก็เลยอยู่ใกล้ๆท่านนะอยู่เยื้องๆหลังท่านหน่อยหายใจเข้าพุทออกโธเลยไม่กลัวท่านว่าหรอกนะเพราะเราเข้าใจแล้วว่าที่ท่านสอนเพราะว่าเราขาดสมาธิเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจไม่กี่ทีจิตก็รวมนะแทบเขกกะโหลกตัวเองเลยนะโอ้ยมันโง่จริงทอดทิ้งการทำสมาธิเจริญปัญญารวดไปเลยกำลังสมาธิไม่พอนะมันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสตัวหนึ่งพวกดูจิตนั่นแหละจะเกิดวิปัสสนูชนิดที่เรียกว่าโอภาสจิตมันว่างสว่างสบายสว่างสวัยดูไม่มีกิเลสดูไม่ทุกข์เลยที่แท้จิตมันไม่ถึงฐานจิตไปสว่างอยู่ข้างนอกพอเราทำสมาธิจิตรวมเข้ามากลับเข้ามาเฮ้ยมันตั้งปีหนึ่งเนี่ยนะจิตอยู่ข้างนอกใช้ไม่ได้ก็เข้าใจนะเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ก็เลยสังเกตตัวเองเอาเราเข้าใจว่าเราขาดสมาธิเราก็ทำสมาธิถ้าถามหลวงพ่อว่ากรรมฐานอะไรดีหลวงพ่อบอกหายใจเข้าพุทออกโธดีนะเพราะว่าเราทำอย่างนี้ไงแต่พอเห็นความหลากหลายของผู้ปฏิบัตินะหลวงพ่อก็จะบอกว่าไม่มีกรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรหรอกกรรมฐานอะไรที่เราทำแล้วมีสติรู้เนื้อรู้ตัวได้อันนั้นแหละดีสำหรับเรางั้นกรรมฐานที่ดีสำหรับเรากับดีสำหรับคนอื่นไม่เหมือนกันนะไปดูตัวเองอันไหนเหมาะกับเรากรรมฐานทั้งหลายล้วนแต่มีประโยชน์มีสาระแต่อันไหนเหมาะกับเราอันนี้ต้องสังเกตเอาเองถ้าจะทำสมาธิกรรมฐานอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขเป็นอารมณ์ที่มีความสุขเราน้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นเลย อยู่ไปสบายๆจิตก็มีความสุขถ้าจิตมีความสุขนะจิตก็สงบทำไมต้องมีความสุขแล้วถึงจะสงบจิตที่ไม่สงบมาเพราะมันไม่มีความสุขมันวิ่งพล่านหาความสุขวิ่งไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยากได้ความสุขแต่ว่าไม่เจอนี่ถ้าเราฉลาดเราก็เอากรรมฐานที่จิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมาล่อมันจิตก็ไม่วิ่งพล่านไปที่อื่นมันก็สงบนี่พอทำสมาธินานนะหลวงพ่อจับเคล็ดลับของการทำสมาธิให้จิตสงบได้มีเคล็ดลับอยู่2-3 ข้อนะจำเอาไว้แล้วไอ้ปัญหาที่ว่าทำยังไงก็ไม่สงบสักทีมันจะได้หมดไปอันแรกรู้จักเลือกอารมณ์กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเราเองอยู่กับกรรมฐานอะไรแล้วสบายใจเอาอันนั้นแหละแต่กรรมฐานอันนั้นต้องไม่ยั่วให้เกิดกิเลสนะถ้าเตะหมาเตะแมวแล้วสบายใจอะไรเงี้ยนั้นกิเลสไม่เอากรรมฐานที่มันไม่กระตุ้นกิเลสแล้วพอเรารู้จักอารมณ์กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเราเองอันนี้เหมาะอย่างหลวงพ่อรู้ละหลวงพ่อหายใจเข้าพุทเนี่ยเหมาะกับตัวเองพุทโธเฉยๆไม่เหมาะไม่ชอบนะสมัยโน้นนะสมัยนี้กรรมฐานอะไรมันก็ได้นะเหมือนกันนะอยู่ที่จิตถ้ารู้จักวางจิตให้ถูกกรรมฐานอะไรก็เหมือนกันนี่เราเลือกอารมณ์กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเราเองในข้อที่1ข้อที่2กรรมฐานนั้นต้องไม่ส่งเสริมกิเลสนะข้อที่3ให้เรารู้อารมณ์กรรมฐานนั้นด้วยจิตใจที่ธรรมดาเกือบ100ของคนนั่งสมาธิที่มันไม่ยอมสงบนะเพราะพอเริ่มนั่งสมาธิก็เริ่มบังคับตัวเองเลยเนี่ยทำแบบโอเวอร์แอคชั่นนะเราจะได้ดูเป็นเนี่ยไปบังคับตัวเองให้สงบนะจิตถ้าถูกบังคับจิตก็ไม่มีความสุขถ้าจิตไม่มีความสุขจิตก็ไม่มีความสงบเพราะงั้นให้เราใช้จิตใจธรรมดา
จิตใจธรรมดาคือจิตใจตอนนี้แหละพวกเราลองทดลองเลยนะใช้จิตใจอย่างขนาดนี้นะอย่าไปดัดแปลงมันนะแล้วก็ลองทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งลองดูใช้จิตปกติเลยนะเนี่ยหลายคนจิตหลุมเข้ามาแล้วนะเอาถอยขึ้นมาเอาไปหัดเอาเองที่บ้านเวลาขับรถอย่าไปหัดนะเวลาขับรถอย่าไปนั่งทำสมาธิจิตรวมลงไปถอนออกมาอีกทีอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะรถชนรู้จักกาลเทศะตอนนี้อยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยอย่าไปทำสมาธิชนิดสงบนะเดี๋ยวจิตรวมลงไปไม่รู้เรื่องอะไรลำบากถ้าเราใช้จิตใจธรรมดาจิตใจธรรมดาคือจิตใจขณะเนี้ยจิตใจที่ยังไม่ได้คิดถึงการปฏิบัติใช้จิตใจธรรมดานะอย่าไปดัดแปลงมันแล้วก็รู้อารมณ์กรรมฐานที่อยู่ด้วยเราสบายใจไปแป๊บเดียวก็สงบละนี่บางคนหายใจแล้วจิตหงุดหงิดตัวเองนะไม่สงบสักทีหงุดหงิดเนี้ยเมื่อไหร่จะสงบไม่มีวันสงบหรอกเพราะจิตนะถูกบังคับจิตถูกบีบคั้นจิตไม่มีความสุขจิตก็ไม่สงบจิตเหมือนเด็กถ้าเราอยากให้เด็กไม่สนนะไม่ใช่เอาไม้ไล่ตีมันห้ามไปเที่ยวห้ามออกนอกบ้านไปเที่ยวแต่เด็กยุคนี้มันไม่ออกนอกบ้านเนี่ยน่าเป็นห่วงนะถ้าเด็กสมัยหลวงพ่อนะผู้ใหญ่เผลอเราก็ออกนอกบ้านไปปีนต้นไม้ไปว่ายน้ำในคลองไปอะไรบ้านก็อยู่ริมคลองเนี่ยมันออกไปหาความสุขสนุกสนานที่อื่นถ้าผู้ใหญ่ฉลาดนะไม่ใช่ไปห้ามโน่นห้ามนี่บังคับจนเด็กเครียดนะก็ใช้วิธีหลอกล่อเด็กนะหลอกล่อเดี๋ยวทำขนมให้กินมาดูการทำขนมนะเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็เริ่มทำขนมเราก็นั่งรอกันนะรอบเตานะไม่ไปสนที่อื่นแล้วรอกินขนมเนี่ยเขาเอาของที่เราชอบมาล่อเราก็เลยไม่ไปสนที่อื่นกรรมฐานเหมือนกันเอาอารมณ์ที่จิตมันชอบมาล่อจิตมันจะได้ไม่ไปสนที่อื่นจิตมันเหมือนเด็กแหละถ้ามันไม่มีอารมณ์ที่สบายที่มีความสุขที่สนุกสนานอยู่ในบ้านมันก็วิ่งไปหาความสนุกสนานที่อื่นส่วนเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วอยู่ในโลกของโซเชียลโลกเสมือนนะไม่ใช่โลกจริงแล้วเด็กยุคหลวงพ่อนะอยู่ในโลกของความจริงนะเวลาจะเล่นก็ออกไปเล่นกับเพื่อนไปวิ่งก็ไปวิ่งนะไปว่ายน้ำไปขึ้นต้นไม้อะไรเงี้ยไปจับจิ้งหรีดก่อนจับจิ้งหรีดเหมือนกันนะอะไรเงี้ยไปอยู่ในโลกที่มันเป็นโลกจริงๆเด็กเดี๋ยวนี้อยู่ในโลกเสมือนโลกไซเบอร์มันน่ากลัวนะไปอยู่ในโลกเสมือนนะแล้วมันอยู่ในโลกของความจริงไม่เป็นนะคบกับมนุษย์ไม่เป็นนะคบแต่มนุษย์หลอกนะตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวที่เราคุยด้วยหน้าตามันนะก็สวยๆนะรูปที่มันให้ดูตัวจริงมันอาจจะหน้าตาเหมือนวัวผสมควายก็ได้อย่างนี้มันไม่ได้อยู่ในโลกของความจริงนะยิ่งลำบากหนักเข้าไปอีกพอไปอยู่ในโลกเสมือนนะสามารถรู้กายรู้ใจได้ไม่ได้แล้วเพราะโลกเสมือนเป็นโลกของความคิดเท่านั้นเลยไม่ใช่โลกของความจริงโอกาสที่จะหลุดออกจากโลกเสมือนนะมาอยู่ในโลกของความจริงนะยากเด็กแต่ก่อนอยู่ในโลกของความจริงไปวิ่งเล่นหกล้มหัวเข่าแตกเลือดไหลเจ็บร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะฝึกกรรมฐานก็ไม่ยากนะเจ็บรู้ว่าเจ็บถ้าเคยฝึกนะหรือตกใจรู้ว่าตกใจอะไรเงี้ยงั้นยิ่งนานวันโอกาสจะศึกษาธรรมะนะยิ่งยากลงเรื่อยๆเพราะมันไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นมีลูก
มีหลานอะไรนะพยายามดึงมันออกมาอยู่กับโลกของความเป็นจริงบ้างอย่าปล่อยมันอยู่ในโลกของความฝันอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วมันจะเข้ากับมนุษย์ไม่เป็นคนรุ่นนี้นะเข้ากับสังคมไม่เป็นนะเข้ามาแล้วก็หยาบคายบางทีรุนแรงอะไรเงี้ยเพราะอยู่ในโลกเสมือนนะหยาบคายยังไงก็ได้รุนแรงไงก็ได้เวลาเขียนข้อความตอบโต้กันก็เขียนหยาบๆไม่เป็นไรเพราะมันหยาบด้วยกันพออยู่ในโลกของความเป็นจริงไม่ได้ทำไงล่ะคราวนี้พอจำเป็นจะต้องมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงอยู่ไม่ได้สุดท้ายก็เป็นโรคทางจิตใจนะทุกวันนี้คนเป็นโรคทางจิตใจเนี่ยมากมายมหาศาลเมื่อก่อนคนแก่ๆเหงาอะไรจิตใจเศร้าหมองเป็นโรคซึมเศร้าต่อมาต้องแย่งกันทำมาหากินคนในวัยทำงานก็เป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคจิตโรคประสาทอะไรนะเดี๋ยวนี้เด็กเด็กเป็นเยอะนะไปดูลูกดูหลานไว้ให้ดีเด็กเป็นโรคทางจิตใจเนี่ยเยอะมากทุกวันเนี้ยเพราะมันไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์นะไปอยู่ในโลกของอมนุษย์โลกอมนุษย์คือโลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์นะไปอยู่ในโลกเสมือนหมดแล้วของอมนุษย์นะเพราะงั้นพยายามพวกเราพยายามอยู่ในโลกของความเป็นจริงอย่าหลงไปอยู่ในโลกของความคิดฝันมีร่างกายรู้สึกมันมีจิตใจก็รู้สึกมันนะเนี่ยสิ่งแวดล้อมในยุคนี้นะมันค่อนข้างเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่แปลกถ้าคนจะบรรลุมรรคผลนิพพานยากขึ้นสมัยครูบาอาจารย์ใช่ไหมท่านอยู่ในโลกของความเป็นจริงฝนตกน้ำท่วมฝนแล้งอดน้ำอะไรเงี้ยเรื่องของจริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องฝันเอาปลูกข้าวทำนาปีนี้ได้ข้าวก็ดีใจปีนี้ไม่ได้ข้าวเสียใจเรื่องของจริงๆทั้งนั้นคนยุคนี้มาอยู่ในโลกของความคิดความฝันฝันยังไงก็ได้แต่มันไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นเราพยายามนะปลุกตัวเองออกมาจากโลกของความคิดความฝันมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนี้ให้ได้มีกายรู้สึกกายมีจิตใจรู้สึกจิตใจไว้นะมีตาเห็นรูปมีหูได้ยินเสียงมีจมูกกระทบกลิ่นมีลิ้นกระทบรสมีกายกระทบสัมผัสทางกายมีจิตใจก็กระทบอารมณ์ทางใจพอมันกระทบแล้วเกิดความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนะเช่นเราได้ยินคนเขาด่านะจิตใจเราโกรธขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้ทันว่าใจเราโกรธนี่ของจริงของเรานะบางคนดูจิตใจไม่เป็นโกรธขึ้นมาไม่รู้ว่าโกรธยกมือจะชกหน้าเขาแล้วมือเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเนี่ยสติเกิดแล้วนะอย่างนี้รู้สึกกายรู้สึกใจไว้รู้สึกจิตใจได้รู้สึกไปเลยถ้ารู้สึกจิตใจไม่ได้รู้สึกกายไว้นะอย่างเวลาเราอารมณ์ดีนะใครเขาเล่าเรื่องตลกให้เราฟังนะเราขำถ้าจิตใจเรามีสติเร็วเราจะเห็นจิตมันขำถ้ามันช้านะมันจะเห็นนะร่างกายมันหัวเราะไปแล้วนะหรือเจออารมณ์ที่ชอบใจร่างกายมันก็ยิ้มไปแล้วนะก็เห็นร่างกายมันหัวเราะเห็นร่างกายมันยิ้มอย่างนี้ก็ยังดีนะถ้าไม่รู้เลยร่างกายหัวเราะก็ไม่รู้นะอันนั้นน่าสมเพชละน่าสงสารโดยเฉพาะถ้าเป็นพระนะเป็นพระแล้วน่าสังเวชนั่นไปอีกระดับหนึ่งนะน่าสังเวชเพราะว่าควรจะมีสติก็ขาดสติไปเพลินไปนะไอ้นั้นน่าสลดสังเวชถ้าเป็นฆราวาสหัวเราะก็ดูธรรมดาแต่
แต่ถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติแล้วหัวเราะเอิกอักแล้วไม่รู้ตัวนั่นคือคนหลงนี่ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะยังมีเรื่องขำๆเงี้ยใจเราขำขึ้นมาไม่ต้องห้ามไม่ใช่ขำหนอให้หายไปนะไม่ใช่ขำรู้ว่าขำถ้าขำแรงๆแล้วหน้ามันยิ้มขึ้นมาก็รู้ว่าหน้ามันยิ้มนะหรือมันจะหัวเราะอย่างเงี้ยจิตมันขำเราไม่เห็นตอนที่มันขำหน้าร่างกายมันหัวเราะรู้ว่าร่างกายหัวเราะเนี่ยได้อย่างนี้ก็ยังดีนะถือว่ายังใช้ได้ยังรู้สึกกายนะรู้สึกกายอย่างขั้นต่ำนะรู้สึกกายไว้ถ้าประณีตขึ้นมามันก็รู้สึกได้ถึงจิตใจตัวเองได้ต้องฝึกนะทีแรกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยก็หัดทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งกรรมฐานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขแล้วก็ใช้ใจจิตใจธรรมดาไปอยู่กับกรรมฐานนั้นแล้วถ้ามันเกิดความไม่ธรรมดาขึ้นมาให้รู้ทันอย่างเราหายใจสมมติเราหายใจนะอยู่ที่จมูกจิตมันเกิดไม่ธรรมดามันหลงไปที่อื่นรู้ทันจิตมันถลำลงไปเพ่งลมหายใจรู้ทันนะเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะจิตไหลเข้าไปอยู่ที่ลมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วดูท้องผ่องยุบนะจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตถลำลงไปที่ท้องรู้ทันก็ใช้ได้นะกรรมฐานอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับกายกับใจของเราเนี่ยฝึกไว้นะแล้วก็คอยรู้ทันจิตตัวเองไว้นะถ้าเรารู้ทันจิตนะสมาธิจะเกิดอย่างรวดเร็วเลยเพราะบทเรียนที่ทำให้เกิดสมาธิชื่อว่าอาทิจิตตสิกขานะมีศีลสิกขานะจิตสิกขาปัญญาสิกขาเห็นไหมไม่มีคำว่าสมาธิสิกขานะแต่มีคำว่าจิตสิกขาศีลสิกขาเรียนวิธีทำให้เกิดศีลเบื้องต้นตั้งใจรักษาศีลไว้ก่อนนะมีกี่ข้อก็ตั้งใจรักษาไว้ต่อไปก็พัฒนาการรักษาศีลให้สูงขึ้นมีสติคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้กิเลสอะไรเกิดแล้วรู้ทันไว้เราจะมีศีลอัตโนมัติขึ้นมานะเป็นศีลที่ฝึกจากการที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเรามีสติรู้ทันนะมันจะเป็นศีลที่เรียกว่าอินทรียสังวรศีลนะเป็นศีลที่ละเอียดประณีตกว่านะแล้วในขั้นที่จะทำกรรมฐานจริงๆต้องใช้ศีลตัวนี้ถ้าจะทำวิปัสสนาแล้วต้องมานั่งนับศีลทีละข้อเนี่ยไม่ได้กินหรอกนะจิตกับศีลนั้นต้องรวมกันได้เลยอัตโนมัติก็ต้องฝึกนะเนี่ยฝึกให้มีศีลแล้วมีสติรักษาจิตไปกิเลสมารู้ทันนะแล้วศีลมันจะเกิดถ้าต้องการทำสมาธิเขาเรียกอาทิจิตตสิกขาเรียนเรื่องจิตตอนที่หลวงพ่อสอนใหม่ๆนะบางคนต่อต้านนะบอกเฮ้ยต้องหายใจเข้าพูดออกโทก่อนสิจะมาพูดเรื่องจิตก่อนได้ไงหายใจเข้าพูดออกโทแทบร้อยละร้อยนะไม่ได้เกิดสมาธิที่ดีหรอกมันเกิดมิจฉาสมาธินะเพราะอะไรเพราะจิตมันไม่ได้ตั้งมั่นสมาธิจริงๆไม่ได้แปลว่าจิตสงบสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นไม่ใช่ความสงบนะคนละเรื่องกันเนี่ยพอมั่วๆนะคิดว่าทำจิตสงบนี่ก็คือสมาธิไอ้นั่นมิจฉาสมาธิจิตสงบโง่ๆไปอย่างนั้นนะหรือออกรู้ออกเห็นอะไรต่ออะไรนะถ้าเป็นสมาธิมีสติกำกับอยู่ที่จิตอีกแล้วทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันนะรู้ทันจิตไว้แล้วสมาธิที่ดีมันจะเกิดขึ้นนะจิตจะรวมลงไปมันตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวเด่นดวงอยู่นะไม่ได้เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวหรอกสงบบางครั้งสงบถึงขนาดร่างกายหายไปโลกธาตุทั้งโลกหายไปฟ้ากำลังผ่าเปรี้ยงอะไรนี่ไม่มีเหลือเลยข้างนอกมันก็ผ่านะแต่จิตมันตัดการรับรู้เหลือที่จิตดวงเดียวมีสติกำกับอยู่ที่จิตกำกับอยู่โดยที่เราไม่ได้เจตนาเลยนะนั่นเราต้องฝึกอยากได้สมาธิก็ทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปนะ
แล้วจิตมันหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตมันไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันแล้วจิตมันจะสงบนะถ้าอยากได้ปัญญาเรียกอธิปัญญาสิกขาใช้จิตที่สงบแล้วจิตที่ตั้งมั่นแล้วสงบไม่พอนะต้องตั้งมั่นจิตที่สงบอาจจะไม่ตั้งมั่นเช่นเราดูท้องพองยุบจิตสงบอยู่ที่ท้องอันนี้สงบเฉยๆไม่ได้ตั้งมั่นถ้าตั้งมั่นจิตจะถอนตัวออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูเพราะฉะนั้นจิตที่สงบเนี่ยอาจจะไม่ตั้งมั่นแต่จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยสงบอัตโนมัติอยู่ในตัวเองนะเพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยทั้งสงบทั้งตั้งมั่นนะแต่จิตที่สงบอาจจะไม่ตั้งมั่นก็ได้ลงไปตั้งแช่ไปตั้งแช่อยู่กับอารมณ์อันใดหนึ่งออกไปข้างนอกไปแช่ไว้หรือเพ่งเข้ามาข้างในแล้วไปแช่อยู่ข้างในนะไหลออกไปแช่ข้างนอกก็ผิดไหลเข้ามาแช่อยู่ข้างในก็ผิดแต่ถ้าตั้งมั่นเนี่ยจิตจะถอนตัวขึ้นมาจากปรากฏการณ์รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะเป็นแค่ปรากฏการณ์นะจิตเป็นแค่คนเห็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมเนี่ยรูปมันเคลื่อนไหวจิตมันเป็นแค่คนรู้คนดูมันเห็นว่ารูปนี้เคลื่อนไหวอยู่นะความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในกายจิตเป็นคนรู้นะก็แค่ความสุขความทุกข์เป็นของแปลกปลอมเข้ามาเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นร่างกายเคลื่อนไหวอยู่นี่ไม่ใช่เรานะเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุนะเนี่ยจิตตั้งมั่นปัญญาถึงจะเกิดถ้าไม่มีจิตที่ตั้งมั่นปัญญาจะไม่เกิดแน่นอนนะจำหลักนี้เลยนะถ้าไม่มีจิตที่ตั้งมั่นก็คือถ้าไม่มีสมาธิที่ถูกต้องไม่มีสัมมาสมาธิการเจริญวิปัสสนาปัญญาเป็นไปไม่ได้นะจิตจะต้องตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นแล้วขันธ์มันจะแตกตัวออกนะการที่ขันธ์มันแยกตัวออกนั่นแหละคือการเจริญปัญญาขั้นที่หนึ่งแยกขันธ์ออกมาได้อย่างขณะนี้เราฟังธรรมะของหลวงพ่อนะจิตจะมีแรงเราเห็นไหมร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันเป็นของถูกรู้ถูกดูนะร่างกายเป็นของถูกรู้เท่านั้นมันไม่ใช่จิตจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยเราสามารถแยกรูปแยกนามออกจากกันได้นี่เป็นปัญญาขั้นต้นปัญญาขั้นต้นเนี่ยจะแยกรูปนามได้แล้วก็เห็นรูปนามมันเปลี่ยนแปลงไปอะไรเนี่ยแต่มันยังเจือการคิดอยู่นะถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงๆจิตจะทำตัวเป็นแค่ผู้เห็นไม่ใช่ผู้คิดนะถ้าจิตเป็นผู้เห็นแล้วก็รูปธรรมใดปรากฏนะนามธรรมใดปรากฏมันก็แค่ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาให้จิตรู้ชั่วคราวผ่านมาแล้วผ่านไปทั้งสิ้นนั่นเรื่องอนิจจังปรากฏการณ์ทั้งหลายที่กำลังมีอยู่เนี่ยกำลังถูกผลักดันให้แตกสลายไปเรียกว่าทุกขังนะปรากฏการณ์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเรียกว่าอนัตตานะเนี่ยอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าขึ้นวิปัสสนาไม่ใช่คิดอย่างขณะที่หลวงพ่อพาพวกเราดูนะบอกเราจิตเราตั้งมั่นแล้วเห็นไหมร่างกายยังนั่งอยู่นี่เจือการคิดอยู่นะเป็นปัญญาขั้นต้นยังไม่ขึ้นวิปัสสนาแยกรูปแยกนามเนี่ยยังไม่ขึ้นวิปัสสนานะต่อเมื่อเห็นรูปธรรมนามธรรมนะเป็นแค่ปรากฏการณ์ไหลผ่านไปจิตเป็นคนรู้คนดูเวลามันไหลผ่านไปเหมือนเราอยู่อย่างเงี้ยปรากฏการณ์มันไหลผ่านหรือเหมือนเราอยู่บนตึกริมถนนเห็นรถมันวิ่งไปวิ่งมาเราไม่โดดลงไปที่ถนนเหมือนเราอยู่ริมแม่น้ำเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมาเราไม่ตกลงไปในน้ำเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในเรือเราอยู่บนบกเนี่ยเห็นปรากฏการณ์มันเคลื่อนไหวอย่างนี้นะมันถึงจะเจริญปัญญาได้ถ้าเราตกลงไปอยู่ในน้ำนะแล้วก็เห็นไม้ท่อนหนึ่งลอยอยู่ข้างๆกันนะเราก็ลอยตามน้ำไปด้วยนะกับไม้เราเห็นไม้นี้เที่ยงนะไม้นี้เที่ยงนะไม่เคยไปไหนเลยก็อยู่ด้วยกันตลอดจนถึงทะเลแล้วจมลงไปตายด้วยกันนะเพราะฉะนั้นจิตต้องถอนตัวออกมาเป็นผู้รู้ผู้เห็นไม่เข้าไปคลุกวงในถึงจะเจริญปัญญาได้ถึงจะเห็นไตรลักษณ์อย่างเราอยู่บนบกนะเห็นไม้ลอยมาเนี่ยเราอยู่บนบกใช่ไหมไม้ลอยมาแล้วไม้ก็ลอยไปนะไม่เที่ยงนะไม้ลอยมาแล้วไม้จะไปเนี่ยเราสั่งไม่ได้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันคือน้ำมันพาไปหรือลมพาไป
นะไม่ใช่เราสั่งเราเป็นแค่คนเห็นนะเวลาเราทำวิปัสสนาเราทำตัวอย่างเนี้ยเราต้องฝึกจนจิตเราถอนตัวออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นแล้วก็เห็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมของนามธรรมนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเป็นไตรลักษณ์นะถ้าอย่างนั้นนะเรียกว่าการเจริญวิปัสสนาจริงๆแล้วก็จะเห็นรูปธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานามธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะฝึกไปเรื่อยๆนะแล้วพอจิตเราตั้งมั่นเนี่ยถึงจุดหนึ่งนะมันจะย้อนมันเห็นรูปธรรมเกิดแล้วดับนามธรรมเกิดแล้วดับแล้วมันจะย้อนมาที่ไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยตัวผู้รู้เองก็เกิดแล้วดับนะต้องให้มันย้อนเองนะอย่าจงใจย้อนนะถ้าจงใจย้อนนะจะกลายเป็นสมาธิชนิดที่เป็นอรูปฌานทันทีเลยนะถ้าจงใจไปจับเอาตัวผู้รู้มาเนี้ยมันเป็นวิญญาณัญจายตนะนะวิญญาณเป็นอนันต์นะไม่มีที่สิ้นสุดเลยก็จะไปอยู่ที่ตัวจิตนะจะเห็นจิตนะเป็นตัวผู้รู้อยู่อย่างนั้นนะดับลงไปแล้วผู้รู้อีกตัวหนึ่งก็เกิดแต่ถ้าเห็นผู้รู้เกิดดับนะเป็นวิปัสสนานะแต่ส่วนใหญ่ที่เข้าไปจับเอาตัวผู้รู้เนี่ยจะไม่เห็นเกิดดับของผู้รู้หรอกตัวนี้เป็นการติดสมถะที่แก้ยากมากแก้ยากมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าจงใจไปจ้องใส่ตัวรู้นะมีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเป็นแค่คนเห็นนะถ้าจิตถลำลงไปคลุกอยู่ในรูปธรรมนามธรรมให้รู้ทันถ้าจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นลืมรูปธรรมนามธรรมที่กำลังปรากฏให้รู้ทันแค่นี้แหละแล้วพอจิตมันมีกำลังนะมันเห็นรูปธรรมนามธรรมเกิดดับไปเรื่อยๆนะต่อไปมันทวนเข้ามาที่ตัวผู้รู้นะแล้วก็เห็นผู้รู้เกิดดับได้นี้จิตจะทวนเข้าหาผู้รู้ได้นะเราต้องทำในรูปแบบทุกวันนะให้จิตสงบให้จิตตั้งมั่นเลยต้องซ้อมไว้ไม่งั้นมันจะออกไปทำผิดอย่างที่หลวงพ่อเคยเสียเวลาไปเป็นปีนะจิตไม่ตั้งมั่นนะจิตไปว่างอยู่ข้างนอกนะจิตไปอยู่ในช่องว่างก็เป็นอากาสานัญจายตนะเป็นรูปอย่างหนึ่งนะถ้าย้อนทวนเข้ามาดูที่ตัวจิตตรงๆก็จะเป็นวิญญาณัญจายตนะถ้าปล่อยทั้งอารมณ์คือความว่างปล่อยทั้งจิตไม่เอาอะไรสักอย่างไม่เอาจิตไม่เอาอารมณ์ก็จะเป็นอรูปชนิดที่สามชื่ออากินจัญญายตนะเสร็จแล้วจิตจะเคลิ้มตัวลงไปเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเพราะนั้นไปทางอรูปนะทางอรูปฌานเดินปัญญายากแต่จะเดินวิปัสสนาในอรูปฌานได้นะสำหรับคนที่ชำนาญในอรูปฌานและชำนาญในการดูจิตถ้าชำนาญในการดูจิตนะไปเจริญวิปัสสนาในอรูปฌานได้ถ้าไม่ชำนาญก็เดินไม่ได้นะส่วนใหญ่เข้าไปถึงตรงนั้นมันละเอียดจนกระทั่งมันไม่ตั้งมั่นแล้วลืมเนื้อลืมตัวเทศให้ฟังเท่านี้นะไปพัฒนาตัวเองเอาต้นทุนเก่าทำไม่เป็นไรที่สำคัญคือต้นทุนใหม่ต้องทำถ้าต้นทุนเก่าน้อยมาเริ่มทำใหม่ก็ลำบากนิดนึงเหมือนคนเกิดมายากจนไม่มีต้นทุนนะไม่มีการศึกษาไม่มีเงินเลยนะกว่าจะตั้งตัวได้ใช้เวลาแต่ตั้งตัวได้ไหมได้เมื่อก่อนคนจีนมาเมืองไทยนะเป็นยุคเรียกเสือผืนหมอนใบอะไรนะเขายังเป็นเจ้าสัวขึ้นมาได้นะเพราะว่าเขาอดทนเขารู้จักทำมาหากินนะรู้จักประมาณตัวเองรู้จักคบคนที่ควรคบเลยนะไม่หลงอบายมุขนะสุดท้ายเขาก็ตั้งตัวได้กรรมฐานก็เหมือนกันนะยุคที่เรายังเป็นพวกเสือผืนหมอนใบแล้วยังทำตัวเหลวไหลอีกตกเย็นกินเหล้านะบางทีก็เฮฮาปาร์ตี้อะไรไปเรื่อยๆมันก็จนตลอดชาตินั่นแหละนะคือไม่ได้กรรมฐานไม่ได้อะไรดีติดตัวไปมามืดแล้วก็ไปมืดอย่างเดิมนะถ้ามามืดนะต้นทุนเดิมไม่ดีมามืดก็ทำทุนใหม่ให้ดีแล้วก็ไปสว่างได้นะงั้นสะสมเอาช่วยตัวเองไม่มีใครช่วยได้หรอกต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์ 1ภาวนายังไม่เป็นธรรมชาติ
ชอบคาดหวังท้อและเบื่อแต่ใจสู้ตายฟังหลวงพ่อตลอดในรูปแบบอยู่กับคำบริกรรมทำทีไรแน่นทุกทีพอใจสบายก็คิดว่าหลงมีความสุขผุดขึ้นได้เองชีวิตประจำวันเห็นเบื้องหลังตัวเองเป็นแล้วรู้สึกดีใจจะตั้งใจภาวนารักษาศีลให้ดีขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะค่ะหลงแล้วรู้ไหมขยับรู้ไหมเนี่ยขยับรู้ไหมเนี่ยขยับรู้ไหมถ้าไม่รู้ก็แปลกละ ที่ฝึกอยู่ดีนะที่ฝึกอยู่ก็พัฒนามาพอสมควรแล้วจิตมันก็ตั้งมั่นได้เป็นคราวๆแล้วขันธ์มันก็แยกได้เป็นคราวๆแล้วไปทำอีกไปเบอร์สองช่วงนี้มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อทำให้สำเร็จใช้เวลากับงานตรงหน้ามากขึ้นรู้สึกกำลังจิตอ่อนลงฟุ้งซ่านง่ายหลงง่ายแต่พยายามภาวนาในรูปแบบทุกเช้าหลังตื่นนอนทุกวันไม่ขาดตั้งมั่นได้บ้างเผลอง่วงไปบ้างแต่ก็ทำขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติด้วยค่ะเวลาเราอยู่ในชีวิตธรรมดาเนี่ยถ้ามีช่องว่างตรงไหนนะเราภาวนาตรงนั้นเลยนะเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆแล้วอย่าไปกังวลว่าโอ้ตายแล้วงานเยอะไม่ได้ภาวนากังวลนั้นนะมันกิเลสนะอย่าเสียเวลาไปกังวลมีเวลานิดหน่อยแทนที่จะเอาเวลาไปกังวลก็เอาเวลานั้นภาวนาไปเลยได้5 นาทีก็เอา10 นาทีก็เอานะเก็บเล็กเก็บน้อยไปเราก็เท่ากับเราวันหนึ่งนะได้ภาวนาเพิ่มขึ้นเป็นชั่วโมงเลยอย่าง5 นาทีชั่วโมงหนึ่งเราภาวนาได้5 นาทีนะ12 ชั่วโมงเราได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเก็บเล็กเก็บน้อยไปทั้งวันนี่แหละการทำงานเราก็จะทำด้วยจิตใจที่ไม่เคร่งเครียดด้วยเป็นผลดีกับการทำงานด้วยแล้วเวลาที่เรามาทำในรูปแบบมันก็จะไม่ยากเกินไปเพราะเราเก็บเล็กเก็บน้อยมาทั้งวันแล้วหลวงพ่อไม่ได้สอนว่าเวลามีงานมากๆให้ลาออกจากงานนะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำอย่างนั้นได้และบางคนไม่ควรจะลาออกจากงานแล้วออกจากงานอยู่บ้านเฉยๆนะภาวนาไม่ได้อะต้องมีการกระทบอารมณ์นะแต่ต้องภาวนาให้เป็นกรรมฐานนั้นนะมันไม่ได้เบียดบังเวลาทำมาหากินของเราหรอกถ้าเรารู้จักหลอมรวมการปฏิบัติเข้ากับชีวิตจริงนะมันภาวนาได้ทั้งวันแหละยกเว้นเวลาที่ต้องคิดงานนะนี่ถ้าต้องคิดงานก็คิดไปแล้วถ้าสังเกตให้ดีเวลาที่คิดงานนั้นส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละเวลาที่ใจลอยเนี่ยเยอะเลยเวลาที่กลุ้มใจเยอะเลยนะเอาเวลาตรงใจลอยเวลาที่กลุ้มใจมาภาวนาไปเลยนะทำอะไรไม่ได้ก็พุทโธพุทโธไปก็ยังดีนะแล้วเราจะไม่เสื่อมหรอกไม่ต้องกังวลเบอร์สามปฏิบัติด้วยการดูลมหายใจแล้วรู้ความคิดเวลาที่ความคิดเกิดขึ้นจะมีคำว่าแล้วสามารถจับความคิดและรู้สึกตัวขึ้นมาได้เลยใช้คำนี้มาตลอดเวลาที่จับความคิดได้แล้วต้องรอให้ความคิดนั้นหายไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูลมหายใจใช่ไหมคะเราอย่าไปดึงจิตมาอยู่กับลมนะนี่เราฝึกหายใจไปเรื่อยๆมีสติรู้ร่างกายหายใจออกรู้ร่างกายหายใจเข้ารู้จิตหลงไปอยู่ในโลกของความคิดก็รู้ว่ามันหลงไปอยู่ในโลกของความคิดจะใส่คำว่าลืมก็ไม่เป็นไรหรอกนะแล้วจิตมันจะกลับมาเองอย่าไปดึงจิตมันกลับมาที่ลมนะถ้าอยู่ๆไปมันหลงไปคิดแล้วเราไปดึงจิตคืนมาเนี่ยมันจะแน่นๆแล้วมันเป็นความเห็นผิดอย่างหนึ่งเราเห็นว่าจิตมีดวงเดียวจิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตที่รู้ลมหายใจก็ดวงหนึ่งจิตที่หลงไปคิดก็ดวงหนึ่งนะเมื่อเวลาจิตมันหลงไปคิดแล้วเราเกิดรู้ทันในขณะนั้นเกิดจิตอีกดวงหนึ่งแล้วจิตที่หลงคิดดับไปแล้วนะ
ให้จิตพอมันไม่หลงคิดนั้นเราก็กลับมารู้กับลมหายใจของเรานะแต่อย่าอยู่ๆว่าหลงคิดอยู่แล้วไม่เอาไม่คิดแล้วก็ดึงจิตคืนมาอย่าให้มันหลงผิดว่าจิตมีดวงเดียวถ้าหลงผิดว่าจิตมีดวงเดียวก็จะไปดึงจิตกลับมานะจิตมันจะแน่นๆที่จริงจิตนะเกิดดับตลอดเวลาจิตรู้ลมหายใจดวงหนึ่งจิตหลงไปคิดดวงหนึ่งจิตรู้ว่าหลงไปคิดอีกดวงหนึ่งนะค่อยๆดูไปแล้วจิตจะเป็นแบบไหนก็เรื่องของจิตเรามีหน้าที่ตามรู้ตามเห็นอย่างที่จิตมันเป็นเท่านั้นเองเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สองน่ะดีนะเบอร์สองน่ะใช้ได้เบอร์สี่ว่าไปในรูปแบบเดินจงกรมและนั่งสมาธิวันละ 1-2 ชั่วโมงในชีวิตประจำวันใช้กายเคลื่อนไหวเป็นวิหารธรรมและคอยสังเกตจิตใจที่เปลี่ยนแปลงเห็นทันบ้างไม่ทันบ้างที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่ครับถูกนะปฏิบัติอีกจิตมันก็เริ่มมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาแล้วล่ะแล้วก็ต่อไปกิเลสอะไรเกิดนะรู้ทันมันนะกิเลสดูตัวนี้ได้ไหมตัวเซลล์จักเห็นไหมตัวนี้ดูไว้นะกิเลสตัวไหนเกิดก็รู้ตัวนั้นแหละนี่คนภาวนาเก่งๆนะบางทีเซลล์จัดนะบางทีให้รู้ทันเอานะถ้าเรารู้ทันกิเลสก็หลอกเราไม่ได้จิตใจเราก็สว่างผ่องใสเพราะจิตนั้นโดยตัวมันประภัสสรผ่องใสอยู่แล้วละเศร้าหมองเพราะกิเลสงั้นถ้าเรารู้ทันกิเลสนะจิตก็ผ่องใสไม่ต้องทำอะไรผ่องใสเองพอจิตผ่องใสแล้วเราก็เดินปัญญาได้ละจิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูก็เห็นธาตุเห็นขันธ์มันทำงานไปเรื่อยๆเห็นแสดงใจรักไปเรื่อยๆตรงนี้ไม่ใช่รู้สึกไหมตรงนี้ไปรวบจิตมาแน่นๆแล้วนะตัวนี้ไม่ถูกนะจิตที่ดีคือจิตธรรมดาจิตธรรมดาคือจิตที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำจิตที่อยากปฏิบัตินะไม่ธรรมดาแล้วจิตมันจะแน่นๆนะมันจะอึดอัดจิตที่ดีคือจิตธรรมดาจิตธรรมดาคือจิตที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำไม่ถูกกิเลสปรุงแต่งตรงนี้ถูกอีกแล้วถูกครอบงำอีกแล้วรู้สึกไหม ทีแรกมีโลภะครอบงำอยากให้จิตสงบอยากจะปฏิบัติให้หลวงพ่อเห็นนะเสร็จแล้วก็เลยไปบังคับจิตพอบังคับจิตโมหะก็แทรกจิตก็เคลิ้มลงไปโมหะมันครอบเอานะเห็นไหมแป๊บเดียวนะไม่ถึงอึดใจนะพี่กิเลสตั้งหลายตัวนะภาวนาไปที่ทำอยู่ดีนะคอยรู้ทันกิเลสรู้เท่าที่รู้ได้ไม่ต้องดิ้นรนหามันนะไม่ต้องดิ้นรนดูว่าตอนนี้กิเลสตัวไหนถ้าดิ้นรนนะจิตฟุ้งซ่านให้กิเลสเกิดแล้วค่อยรู้เบอร์ห้าเบอร์สี่ดีนะภาวนาถูกใจเบอร์ห้าภาวนาตลอดเวลาเท่าที่ทำได้หลวงพ่อเคยบอกว่ารู้สึกตัวเป็นแล้วเห็นความโง่ของตัวเองว่าโง่จริงและยังโง่อยู่ขอความรู้ต่อยอดเพื่อปฏิบัติต่อค่ะขณะนี้จิตไม่ถึงฐานดูออกไหมจิตไม่ถึงฐานจะทำยังไงดีไม่ต้องทำรู้ว่าไม่ถึงฐานนะถ้าอยากทำเมื่อไหร่แน่นๆจะสุดโต่งไปข้างบังคับทันทีเลยไม่ถึงฐานก็รู้แล้วทำกรรมฐานของเราไปเดี๋ยวมันก็ถึงฐานของมันเองแหละสังเกตไหมเนี่ยไปอย่างเงี้ยตอนนี้มันกลับอย่างเงี้ยนะมองออกก็ดีแล้วไปทำต่อไปดีทำไปแต่จิตต้องถึงฐานนะจิตทั้งวันอยู่ตรงนี้ไม่ดีจิตออกนอกเบอร์หกรักษาศีลห้านั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธออกโทแล้วนับ
กับเดินจงกรม บางครั้งเห็นความคิดเหมือนกำลังฝัน เหมือนดูละครที่เปลี่ยนเรื่องได้เอง รู้สึกว่ากายไม่ใช่เรา จิตคือเรา ระหว่างวันพอมีอะไรมากระทบ โดยเฉพาะทางตาและหู จะเห็นอัตตาทำงานแข็งขัน โลภโกรธหลงตลอดทั้งวัน มีเป้าหมายละมิจฉาทิฏฐิ ตั้งใจจะภาวนาตลอดไปขอหลวงพ่อชี้แนะครับ ดีก็ภาวนาให้ตลอดไปนะขณะนี้เราแทรกแซงจิตอยู่รู้ไหมนะอย่าแทรกแซงนะบอกแล้วจิตไม่ชอบให้ใครบังคับถ้าเราบังคับนะจิตไม่มีความสุขจิตไม่มีความสุขจิตไม่สงบจริงหรอกอย่าไปแทรกแซงจิตนะให้รู้ทันจิตแต่อย่าไปแทรกแซงจิตยังไม่เลิกนะรีบจะอย่าไปมองมันนะไม่ต้องพยายามมองมันนะรู้สึกที่ร่างกายก่อนเห็นไหมร่างกายนั่งอยู่เห็นไหมร่างกายขยับรู้สึกนะรู้สึกกายก่อนตรงนี้จิตดีกว่าตะกี้รู้สึกไหมเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นมันอยู่ตรงนี้นะมันไม่ได้มุดเข้าไปอยู่ข้างในอย่างนั้นหรอกเริ่มหดเข้าไปแล้วรู้ไหมรู้แต่อย่างนี้นะมุดเข้าไปอยู่ข้างในไม่ได้อะไรหรอกลำบากเฉยๆเบอร์ 7เห็นความไม่มีไม่เป็นแต่จิตเคยชินให้มีจิตเสพอะไรก็ได้อันนั้นจิตในโลกไม่เคยเต็มจิตโง่พร้อมจะชั่วและหวั่นไหวกับโลกมานะโทสะแรงฟุ้งซ่านโดนอารมณ์ย้อมง่ายไม่เข้าใจชีวิตเหตุและผลมักทุกข์กับการไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหาบางทีโลกก็จืดเพราะจิตก็ไม่เที่ยงเป็นแค่สภาพธรรมเหมือนรู้แต่ไม่รู้ขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะครับตรงนี้เราแต่งจิตอยู่รู้ไหมออกมาอยู่กับโลกปกตินี่หายใจแรงๆสิหายใจแรงๆสัก2 ทีขยับมือสิขยับยังไม่หลุดตบหน้าเลยตบตื่นเอาเดี๋ยวฝันหนักเข้าไปอีก ปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมานะอย่างนี้ตื่นมากกว่าตะกี้แล้วรู้สึกไหมจิตนะอย่าไปฝึกให้มันเคลิ้มพยายามฝึกให้มันรู้สึกตัวไว้แต่ไม่ใช่เข็นมันจนเครียดนะพยายามรู้สึกตัวมากไปก็ไม่ดีเครียดเวลาความรู้สึกสับสนเกิดนะไม่ต้องหาคำตอบให้รู้ว่าจิตกำลังสับสนอยู่ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมนะจิตเกิดความรู้สึกสับสนรู้ว่าสับสนดูซิความรู้สึกสับสนนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยงนะดูอย่างนี้เลยนะเบอร์ 8รู้สึกไหมจิตมันโปร่งขึ้นมาเบอร์ 7นะเพราะงั้นไม่ต้องหาคำตอบนะถ้าจิตมันสับสนอันนี้จะทำดีหรือไม่ดีอะไรนะรู้ว่าสับสนพอรู้ว่าสับสนนะจิตจะตั้งสมาธิจะเกิดสมาธิขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันนี้ใช้ได้ทั้งทางโลกทางธรรมเลยนะแต่ถ้าจิตสับสนวุ่นวายทางโลกก็ล้มเหลวทางธรรมก็ล้มเหลวดูตัวจิตสับสนนี่แหละดูไว้เยอะๆรู้ทันมันไปของเรามีตัวนี้เยอะนะเบอร์ 8ตั้งสัจจะว่าจะนั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละ3 ชั่วโมงดูร่างกายหายใจกับเจริญเมตตาเห็นจิตหนีไปคิดอุตรุดพบว่าทำอะไรก็ผิดที่ถูกมีแค่แวบเดียวเป็นคนชอบวางแผนทำอะไรรวดเร็ว
เห็นความหงุดหงิดบ่อย คนรอบข้างทักว่าดูมีความสุขสดใสแต่ไม่กล้าบอกว่าภาวนาจะอายถ้ามีทิฏฐิมานะจิตไม่ค่อยชอบทำสมถะสมาธิยังอ่อนไปไหมคะอ่อนนะยังอ่อนนะสมาธิสมถะมีเวลาต้องทำนะถ้าไม่ทำนะจิตจะไม่มีกำลังนะเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูเห็นด้วยใจปกติไม่ต้องน้อมใจให้สงบส่วนใหญ่ที่ภาวนาแล้วไม่สงบนะเพราะพยายามจะให้จิตสงบถ้าเราทำกรรมฐานอย่างเราหายใจไปอย่างเงี้ยเราอย่าไปแกล้งน้อมลงไปให้ซึมๆน้อมให้สงบอันนั้นผิดนะสงบก็เรื่องของมันไม่สงบก็เรื่องของมันเรามีหน้าที่รู้ลมหายใจเห็นร่างกายหายใจเราก็มีหน้าที่เห็นร่างกายหายใจเราก็หายใจรู้ไปสงบก็เรื่องของจิตไม่สงบก็เรื่องของจิตถ้าทำแบบนี้นะไม่นานเราก็จะทำสมาธิเป็นดีนะทำได้ดีนะเบอร์ 8ฝึกไว้บ้างนะฝึกไว้มีประโยชน์มากนะตัวเนี้ยจิตจะได้มีความสดชื่นถ้าเดินปัญญารวดเลยจิตจะไม่สดชื่นนะมันจะงอนแง่นคลอนแคลนฟุ้งซ่านไม่มีความสุขนะทำกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อพาทำตะเกียจำได้ไหมลองหายใจซิอย่าน้อมจิตให้ซึมใช้จิตปกติให้จิตปกติคือจิตตอนเนี้ยจิตอย่างนี้แหละก็รู้ร่างกายหายใจไปเลยจิตอย่างนี้แหละไม่ต้องไปแต่งให้จิตธรรมดานะเพราะจิตเราธรรมดาอยู่แล้วนะไม่ต้องแกล้งแต่งธรรมดาแล้วไปดูนะอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะจิตธรรมดาคือจิตที่เราไม่ได้ไปแทรกแซงมันถ้าเราแทรกแซงมันเมื่อไหร่ก็ไม่ธรรมดาเมื่อนั้นแหละนะใช้จิตปกตินี่แหละหายใจซิหายใจให้หลวงพ่อดูอีกทีด้วยจิตปกตินี่แหละเริ่มไม่ปกติแล้วรู้สึกไหมตึงขึ้นมาแล้วนะไปฝึกนะไปสมาธิจำเป็นนะมีประโยชน์มากทิ้งไม่ได้หรอกถ้าทิ้งแล้วไปเจริญปัญญานะเดี๋ยววิปัสสนูเกิดวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเดี๋ยวอาทิตย์ก่อนหลวงพ่อก็เทศ3 วันอาทิตย์นี้ก็อีก3 วันนะ3 วันนี้แบบเทศเป็นงานเป็นการส่วนเทศรายวันเนี่ยแทบไม่ได้หยุดเลยงั้นบางทีหลวงพ่อก็หลบเหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็หลบไปอยู่ตามวัดอื่นนะอยู่วัดนี้ไม่ได้หยุดนะเข้าไปวัดอื่นตอนนี้ก็เริ่มลำบากแล้วเข้าวัดปุ๊บหลวงพ่อประโมทมาเวรแล้วป่ะกลายเป็นว่าไปเปลี่ยนที่สอนอีกนะหาที่หลบยากขึ้นทุกทีแล้วจะใส่หน้ากากก็ไม่ดีไม่งามนี่ติดหนวดยิ่งน่าเกลียดนะช่วยตัวเองให้เยอะนะหลวงพ่อแก่แล้วไม่มีแรงจะช่วยพวกเรามากมายนะกรรมฐานต้องช่วยตัวเองให้ได้หลวงพ่อบอกพวกคนจีนนะว่าไปเมืองจีนนะธรรมะไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดนะธรรมะอยู่ที่ตัวเองช่วยตัวเองด้วยการรู้สึกตัวดูกายทำงานดูใจมันทำงานไปถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบเข้ามาบ้างทำอย่างนี้ศีลต้องรักษาไว้ทำได้อย่างนี้ก็เจริญแหละอยู่ตรงไหนก็เหมือนอยู่กับหลวงพ่อตลอดแหละจะรู้สึกเหมือนหลวงพ่ออยู่ใกล้ๆไม่รู้สึกว่าอยู่คนละประเทศหรอกเชิญกลับบ้าน